ผมไปไหนอ่ะหืม คุณจ้าคะ นี่แทดกลัวผมเหรอครับหืม ไม่ได้กลัวค่ะคุณจ้า ถ้าจะหนีผมไปไหนอะฮะ เราไปอาบน้ำด้วยกันนะ ไม่เอาค่ะ ทำไมอะครับ หรือว่าแทดอายผมเหรอ คือแทด คราวนี้จะหาข้ออ้างอะไรครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยแทดโกหกผม ผมยังไม่ได้ทำโทษเลยนะ โกหกเรื่องอะไรคะ ก็ที่แทดบอกผมว่าแทดเป็นวันนั้นของเดือนนะครับ จริงๆแล้วแทดไม่ได้เป็นสักหน่อย ก็แทดพูดไปเพราะว่าแทด นี่ที่แทดโกหกผมเนี่ย เพราะว่าแทดกลัวผมเหรอ เราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวสิครับ เราต้องเคลียร์เรื่องนี้กันก่อน ถ้าเกิดว่าแทดยังกลัวผมอยู่เนี่ย แทดก็เห็นแล้วนี่ครับว่า เมื่อคืนนี้ผมทะนุถนอมแทดขนาดไหน คุณจ้าบอกว่าร้อนไม่ใช่เหรอคะ ไปอาบน้ำสิคะ เดี๋ยวแทดจะไปเอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋า ไหนๆเราก็จะอาบน้ำแล้วเนี่ย ไปอาบด้วยกันเลยนะครับ ไม่เอาค่ะ ทำไมอะครับ แทดอายผมเหรอ แทดไม่เคย ไม่เคยอาบน้ำกับใคร เพราะว่าแทดไม่เคยใช้ชีวิตกับใครครับ แต่ตอนนี้เราสองคนใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนะ ทั้งชีวิตผมแล้วก็ชีวิตแทดจะไม่มีใครต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป ต่อไปนี้นะครับ เราจะทำทุกอย่างด้วยกัน ทั้งตอนตื่น ตอนนอน ตอนกิน ตอนทำงาน แล้วก็ตอนอาบน้ำ แทดไม่ต้องอายแล้วนะครับ เพราะว่าผมเห็นทุกอย่างที่เป็นแทดหมดแล้ว